สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาพบกับช่องคนเกษตรจชตนะครับวันนี้ผมพาท่านมาพบกับการติดตามผลการเสียบข้างทุเรียนนะครับโดยการป้องกันช่วงฝนตกชุกนะครับโดยการทำทางบายพาสเส้นทางน้ำที่ไหลลงมาจากยอดนะครับให้เบี่ยงไปทางอื่นนะครับก็มาดูร่องรอยนะครับมาดูต้นแรกก่อนนะครับต้นแรกก็ผมได้มาแกะนะครับเมื่อ2 วันที่ผ่านมานะครับตอนนี้ทุเรียนต้นนี้ผมเสียบมาก็28 วันนี้นะครับวันก่อนผมทำคลิปไปเมื่อวันที่29 ธันวานะครับก็หลังจากนั้นวันที่2 3 4 5 6ก็เจอพายุปลาบึกนะครับผมเข้าใจว่าไม่รอดแล้วสุดท้ายก็รอดจริงๆนะครับตามที่ผมได้ทำคลิปไปบอกว่าผมได้ทำทางเบี่ยงของน้ำนะครับไม่ว่าทางจากข้างในนี้นะครับนี่ข้างในนี้ผมทำไว้3 ร่องนะครับข้างในผ้าเทปที่พันนะครับทำไว้3 ร่องเพื่อที่จะถ้าหากว่ามีไอ้น้ำเขาจะได้ไหลมาด้านข้างนะครับไม่ได้ไหลลงมาตรงส่วนแผลนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างผมก็ได้กรีดเป็น2 แผลนะครับถ้าหากว่าลงมาแล้วก็ต้องมีทางออกอีกนะครับแล้วก็ให้ท่านมาดูนะครับแล้วก็ด้านบนสุดนะครับน้ำที่ไหลลงมาจากยอดนะครับนี่ผมก็ได้ทำทางเบี่ยงน้ำนะครับนี่เป็นรอยอยู่นะครับให้ไหลมาด้านข้างนะครับไม่ให้ลงมาตรงแผลนี้นะครับให้ไหลไปด้านข้างให้ไหลไปด้านข้างนู้นไม่ให้ไหลลงตรงกลางแผลนะครับก็มาดูผลการเสียบนะครับผมเสียบไปแผลละ2 ยอดนะครับสะท้อนแสงนิดหน่อยวันนี้ดูไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวทำไงดีให้ชัดนะครับโอเคนี่นะครับถ้าเห็นว่ายอดนี้นะครับนี่ยอดนี้กำลังเจริญเติบโตนะครับขึ้นไปแล้วก็อีกยอดนึงนะครับนี่อีกยอดนี้นะครับก็กิ่งนี้ก็ดูแล้วนะครับยอดพันธุ์ดียอดนี้นะครับก็2 ตานะครับที่แตกอยู่ก็อีกยอดหนึ่งนะครับด้านซ้ายมือผมดูแล้วมันน่าจะแห้งนะครับน่าจะแห้งนี่แหละครับคือข้อดีของการเสียบ2 กิ่งนะครับถ้าหากกิ่งใดกิ่งหนึ่งเสียไปนะครับอย่างน้อยๆก็กิ่งหนึ่งก็ติดนะครับนี่ก็แสดงว่าติดแล้วนะครับแน่นอนแล้ว1 กิ่งนะครับก็เป็นอันได้ผลนะครับทฤษฎีการทำทางเบี่ยงของน้ำนะครับแล้วก็มาดูต้นที่2ครับที่อยู่ติดกันนะครับต้นที่2นะครับผมก็เสียบไว้2 กิ่งเช่นกันนะครับมันสะท้อนแสงดูไม่ชัดนะครับเห็นไหมเอ่ยทำไงได้ประมาณนี้นะครับยอดที่ยาวก็ผมดูก็น่าจะแห้งเช่นกันนะครับแต่ยอดสั้นนี้นะครับยอดสั้นนี้ที่แน่ๆนะครับไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวนี่มันมีตาอยู่1 ตานะครับตาล่างนี้ติดนะครับท่านผู้ชมครับตาล่างนี้ติดแน่นอนนะครับแล้วก็กิ่งด้านขวานี้นะครับที่ยาวๆนะครับที่ผมบอกว่ามันยาวๆนี่กิ่งด้านขวานี้ที่บอกว่ายาวๆนี้ก็น่าจะแห้งเช่นกันนะครับก็ได้มา1 กิ่งนี่ก็คือการเสียบแบบ2 กิ่งใส่ลงไปนะครับแล้วก็ผ้าเทปก็ต้องพันไว้นะครับผมจะพันไว้ทุกต้นก็พันที่รอยที่เราเสียบตรงนี้นะครับและส่วนยอดนี้นะครับเดี๋ยวไว้อีกสัก1 สัปดาห์นะครับก็จะต้องเอากิ่งพวกนี้ออกหมดนะครับให้กิ่งพวกนี้ออกหมดเลยนะครับข้างบนนี้นะครับแต่ตอนนี้เราก็ให้เขาช่วยดึงอาหารมาจากต้นก่อนนะครับให้เขาทำหน้าที่ดึงอาหารมาจากรากแล้วก็ปรุงอาหารแล้วก็ส่งมาเลี้ยงพวกนี้ก่อนสักช่วงหนึ่งนะครับพอพวกนี้เริ่มใบเจริญเติบโตดีขึ้นนิดหน่อยแล้วผมก็จะเลื่อยเลยนะครับแปลงนี้นะครับแปลงนี้ก็2 ต้นนะครับ3 ต้นครับมีต้นอีกข้างในนะครับเป็นตอจากตอเก่านะครับตอเดิมซึ่งเป็นทุเรียนใหญ่มากหลายปีแล้วนะครับนี่ก็เช่นกันนะครับก็เป็นอันว่าประสบความสำเร็จนะครับ2 ต้นตรงนี้ไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับแปลงนี้ผมเสียบไว้ทั้งหมด3 ต้นนะครับแล้วก็อีกแปลงหนึ่งก็5 ต้นนะครับเสียบไว้เมื่อวันที่29นะครับก็รวมก็8 ต้นวันก่อนนะครับเมื่อวันที่29มาดูต้นนี้นะครับต้นนี้นะครับแปลงนี้อีกต้นหนึ่งนะครับนี่นะครับก็ยอดที่1นะครับยอดมันสะท้อนแสงครับดูไม่ชัดนะครับ
ยอดนี้นะครับเอาเป็นว่ายอดนี้ดูก่อนนะครับนี่ติดแน่นอนแล้วก็ติดดีทั้งยอดเลยนะครับยอดไม่มีเสียเลยนะครับยอดที่หนึ่งนะครับโดยเฉพาะส่วนยอดสุดมันก็ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับมันสะท้อนแสงช่วงเช้านี่นะครับส่วนนี้นี่คือยอดสุดแล้วก็นอกนั้นก็เป็นตากำลังเจริญเติบโตอยู่นะครับนี่ก็เป็นตานะครับสวยหมดเลยมันดูมันบังแสงใบเขาบังแสงอยู่นะครับแล้วก็มาดูอีกยอดหนึ่งยอดทางขวานะครับนี่นะครับสองยอดทางขวาส่วนล่างตาล่างนี้ติดอยู่นะครับตาล่างนี่นะครับแต่เลยตาล่างนี้ไปแล้วมันรู้สึกว่ามันจะแห้งนะครับมันจะแห้งก็อย่างน้อยๆก็เราได้แล้วนะครับหนึ่งนี่ยอดนี้นะครับเห็นไหมครับสวยเลยนะครับตึงอวบอ้วนเลยนะครับอวบอ้วนเลยแล้วก็ทางด้านขวานี่ก็ได้ไปแค่ตาแรกนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มแห้งนะครับก็เป็นอันว่าติดนะครับก็รอให้เขาได้มีแตกใบสักมากกว่านี้หน่อยนึงก็คงประมาณอีกสักสัปดาห์นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ท่านชมอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับแล้วก็ผมจะเอาไอ้ใบข้างบนนะครับเอาออกนะครับเหลือเฉพาะช่วงล่างนี้นะครับช่วงล่างนี้ข้างบนโน้นลิดออกแล้วก็ไว้ให้สูงนะครับลิดให้สูงเลยเพื่อที่จะเอาเชือกมาผูกนะครับเราไม่ต้องใช้ไม้ค้ำนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามกันแล้วกันนะครับค่อยติดตามกันแล้วกันนี่ก็คือการเสียบทุเรียนแบบเสียบข้างแล้วก็ทำทางระบายน้ำนะครับเหมาะสำหรับการเสียบข้างทุเรียนในช่วงฤดูฝนนะครับนี่เจอพายุปลาบึกมาผ่านมาด้วยดีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปอีกแปลงหนึ่งนะครับแปลงนู้นผมเสียบ5แปลง5ต้นด้วยกันนะครับก็เสียบแบบ2ต้นหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นแปลงที่2นะครับต้นที่1ที่ผมบอกว่าอีก5ต้นนะครับแปลงนู้นผมเสียบไว้4ต้นแปลงนู้นเสียบไว้3ต้นแปลงนี้5ต้นนะครับผมก็เสียบวิธีคู่เหมือนกันนะครับท่านเห็นว่านี่นะครับตาก็สวยมากนะครับยอดพันธุ์ยอดที่1แล้วก็นี่นะครับแสงไม่ค่อยดีนะครับนี่นะครับอีกยอดมองไม่ค่อยเห็นนะครับมันสะท้อนแสงนี่นะครับ2ยอดนี้ติดแน่นอนกิ่งด้านขวามือนี้นะครับ2ตานี้ติดแน่นอนสวยงามนะครับแล้วก็อีกตาหนึ่งนะครับก็ติดเช่นกันนะครับท่านดูให้ดีนะครับนี่ตาของเขานะครับนี่นะครับก็ต้นนี้ผมเสียบโดยเสียบข้างแล้วก็ทำทางเบี่ยงน้ำข้างนอกอย่างเดียวนี่นะครับนี่นะครับทำทางเบี่ยงน้ำที่ลงมาจากข้างบนต้นนะครับให้ออกด้านข้างไม่ให้เขาลงมาตรงแผลนะครับแล้วก็ส่วนแผลด้านล่างนี้นะครับผมก็มีรอยบากท่านเห็นนะครับนี่แบบบาก2ข้างแล้วก็เมื่อติดแล้วเราต้องพันนี้ไว้ก่อนนะครับพันให้แน่ใจว่าสนิทดีแล้วก็ตาที่เจริญอยู่นะครับเรารอให้เขาออกใบมากกว่านี้นะครับแล้วก็ถึงจะริดนะครับถึงจะริดใบข้างบนนี้ออกนะครับเราไปดูต้นต่อไปครับอีกต้นนึงครับแบ่งนี้ทั้งหมด5ต้นนะครับมาดูต้นนี้นะครับมันสะท้อนแสงนะครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับนะครับต้นนี้ก็ติดหมดเลยทั้ง2ตานะครับผมหามุมก่อนประมาณนี้ได้นะครับโอเคนี่ประมาณนี้พอเห็นนะครับนี่นะครับขวามือนี้นะครับนี่นะครับก็เห็นชัดเจนว่าติดนะครับมีตาสวยงามเลยแล้วก็อีกตาหนึ่งก็ติดนะครับต้นนี้ติด2ตานี่ก็คือส่วนบนที่ผมบอกว่าทำร่องน้ำนะครับทำร่องน้ำนะครับก็ต้นที่2นะครับต้นนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีก3ต้นนะครับนี่คือต้นขนาดต้นที่ผมเสียบนะครับไปดูต้นครับไปดูอีก3ต้นนะครับไปดู3ต้นนู้นก็เป็นต้นขนาดเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันแต่3ต้นนี้อยู่ใกล้กันนะครับนี่นะครับดูไปปิดทางนะครับมาดูต้นแรกก่อนนะครับนี่นะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้ชัดเจนนะครับไม่บังแสง
นี่คือตาที่1ติดนะครับตาที่2ก็แตกสวยงามมากนะครับนี่ตาที่3นะครับนั่นกำลังเจริญสวยงามมากนะครับด้านขวานี้ก็คงเสียนะครับแห้งดูแล้วครับนี่คือข้อดีของการเสียบ2ยอดนะครับนี่ทางเบี่ยงนะครับนี่คือทางเบี่ยงที่ผมทำทางเบี่ยงน้ำนะครับไม่ให้ลงในแพนะครับก็ทฤษฎีนี้ได้ผลนะครับเสียบตรงช่วงพายุปลาบึกเลยนะครับเสียบเมื่อวันที่29นะครับจุดนี้มาดูอีกต้นนะครับอีกต้นนะครับตรงนี้3ต้นอยู่ใกล้ๆกันนะครับเป็นเม็ดทุเรียนที่มันงอกขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับมาดูนะครับนี่นะครับเห็นยังครับนี่นะครับนี่นะครับตาเล็กๆเนี่ยสดชื่นเลยนะครับแล้วก็ข้างในนี้ก็กิ่งนี้ก็คงแห้งนะครับซ้ายมือแต่ขวามือนี้ด้านบนแห้งแต่ได้ตานี้1ตานะครับก็ติดแน่นอนนะครับอีก1ต้นนะครับก็ถือว่าติดทุกต้นนะครับที่ผมเสียบวันก่อนช่วงปลาบึกนะครับเสียบทั้งหมด8ต้นนะครับแรงนี้5ต้นไปดูต้นนู้นอีกต้นนะครับนี่ต้นนี้ต้นนะครับมันอยู่ใกล้ๆกันนะครับโอเคนี่นะครับตัวนี้หน้านะครับนายอดนะครับก็สวยงามนะครับนี่คือตาที่ติดแต่เลยไปก็นี่แห้งนะครับแต่ตรงเลยตาไปแห้งแต่ตานี้ติดนะครับนี่นะครับกิ่งขวามือนี่นะครับติดนี่คือตาของเขากิ่งซ้ายมือก็ไม่แน่ใจนะครับผมดูแล้วมันแห้งนะครับก็สังเกตยากหน่อยนะครับช่วงที่เราแกะมาใหม่ๆนี่ผมแกะมาได้2วันนะครับผมแกะตอนนั้นก็26วันพอดีนะครับผมเสียบเมื่อวันที่29ธันวาคมนะครับแล้วก็มาวันที่2 3 4 5 6ช่วงนั้นเจอพายุปลาบึกนะครับผมเข้าใจว่าเสียหมดแล้วนะครับแต่ด้วยผมลองวิชาพอดีเลยนะครับก็คือทำร่องน้ำตรงนี้ทุกต้นปรากฏว่าติดหมดทุกต้นครับก็ฝากไว้นะครับอีก1คลิปจากสวนคนเกษตรจชตนะครับลองนำเอาไปใช้ปรับดูนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ